นโซเชียลแชร์เตือนว่าห้ามเอาปูเข้าไมโครเวฟเนื้อปูมีน้ำอยู่มากน้ำจะเดือดกลายเป็นไอน้ำอย่างรวดเร็วจนทำให้ปูระเบิดอันตรายมากดูตัวอย่างจากคลิปนี้ชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับปูใส่ไมโครเวฟจะระเบิดแบบในคลิปเลยเหรอครับดูน่ากลัวมากขณะที่ตู้แตกนี่ผมก็ยังสงสัยว่ามันจริงหรือเปล่าต้องมีความดันสูงมากหรือว่าตัวปูเป็นปูที่แข็งแรงมากไมโครเวฟก็อาจจะมีกำลังวัตต์สูงพอสมควรเพิ่มความร้อนด้วยอัตราที่เร็วมากแล้วก็ระบายไม่ทันซึ่งผมดูแล้วก็ไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่นะตรงนั้นนะมันต้องทดลองทำนะอาจารย์นำปูสด2ชนิดมาทดลองให้ความร้อนด้วยไมโครเวฟแบบที่ใช้กันตามบ้านนาน3นาทีเริ่มจากปูม้าไม่ค่อยจะมีเปลือกที่แข็งเท่าไหร่ใช่ไหมเวลาเราบิดก้ามมันจะออกง่ายต้องย้ำเตือนก่อนนะครับว่าไม่ใช่ความคิดที่ดีที่จะลองใส่สิ่งต้องห้ามเข้าในไมโครเวฟแบบสุ่ม4สุ่ม5แต่ว่าการทดลองนี้ทำโดยผู้เชี่ยวชาญที่แน่ใจในความปลอดภัยแล้วครับมันไม่มีการแตกแล้วก็ไม่มีการระเบิดเลยจะมีของเหลวออกมาเยอะกว่าการนึ่งเพราะต่อเขาคงอ่อนแอมากมันเกิดความดันอยู่ภายในก็ไหลวันเงียบๆนะฮะพอเปิดเนื้อมาทานเนี่ยก็เหมือนปูม้านึ่งปกติปูม้าไม่ระเบิดแต่ปูทะเลที่ดูแข็งแรงกว่าล่ะจะเป็นอย่างไรปูทะเลเปลือกจะแข็งมากพอใส่เข้าไปในช่วงประมาณ2นาทีครึ่งเนี่ยดิ้นเสียงจะมีการรั่วระเบิดออกมาซึ่งจะเห็นว่าไอ้ตัวฝาครอบเนี่ยจะเลอะเทอะหมดเลยแต่พอเรามาแกะดูสายระโยงทุกอย่างตั้งแต่ตัวกล้ามตัวขาเนี่ยจะหลุดหมดเลยยกเว้นกันเชียงที่จะแข็งที่สุดเพราะเขาใช้ว่ายน้ำอยู่ซึ่งอันนี้เราเห็นภาพว่าจริงของเหลวมันพยายามจะออกมาจากร่างกายปูเนี่ยมันต้องออกจากส่วนที่เป็นข้อต่อซึ่งเป็นส่วนที่อ่อนแอก่อนพอเรามาดูจริงๆแล้วเนี่ยของเหลวที่เลอะเทอะกลายเป็นของเหลวที่ออกมาจากตัวกล้ามปูอันเดียวเองเปิดดูก็จะไม่มีเนื้อละแต่พอเราดูอีกกล้ามหนึ่งก็ยังมีเนื้อสมบูรณ์อยู่ในตัวปูเองก็ยังมีเนื้อสมบูรณ์อยู่มันเราให้ความร้อนต่อไปเรื่อยๆมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นละพอเนื้อมันสุกแล้วมันไม่มีอะไรที่มีความดันละก็จะจบแค่นี้จากการทดลองสรุปได้ว่าการรั่วเป็นไปได้เป็นการระเบิดที่ของเหลวจากภายในออกมาข้างนอกแต่ไม่ใช่ระเบิดทั้งโครงสร้างของปูคงไม่ใช่มันโอกาสที่จะระเบิดไปทั้งตัวขณะที่เราดูในนั้นผมว่ายากมากเห็นชัดว่าการเอาปูเข้าเวฟนั้นทำได้ผมว่าทำได้นะแต่ขอให้มีฝาครอบอย่างปูม้าเนี่ยผมว่าทำได้เลยแหละปูทะเลต้องระวังนิดนึงอาจจะต้องเจาะรูนิดนึงตรงข้อต่อเขานะให้มันมีการระบายของเหลวออกมาไม่ใช่ของแข็งที่ทำให้อันตรายกับไมโครเวฟนะแต่เป็นของเหลวที่ทำให้เลอะเทอะแค่นี้และยังกินได้ถ้าเราชิมดูมันก็ไม่แตกต่างมากนะฮะเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นตั้งเตานึ่งว่างั้นเถอะที่จริงก็หลักการเดียวกับไข่ครับอะไรที่เปลือกแข็งปิดสนิทมีของเหลวข้างในแบบเปลือกของกุ้งของปูเปลือกไข่เงี้ยมันก็จะรับความดันได้ระดับหนึ่งและตัวมันรับไม่ได้ก็แตกออกมาให้หนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นปูที่สุกแล้วอุ่นได้สบายมากดังนั้นสรุปแล้วคลิปและคำเตือนนี้เป็นอย่างไรครับไม่ควรแชร์ต่อครับจริงๆแล้วมันไม่ได้อันตรายขนาดระเบิดขนาดนั้นสามารถทำได้นะแต่ต้องครอบให้มันชิดให้สำหรับสิ่งต้องห้ามเข้าเตาไมโครเวฟนั้นมีระบุชัดในคู่มือแล้วนะครับอย่าลืมเปิดอ่านกันด้วยยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับตัวก่อนแชร์ในโลกที่มีข้อมูลออนไลน์ทั้งจริงและไม่จริงถ้าไม่มั่นใจขอให้ตรวจสอบก่อนถ้าไม่แน่ใจอย่าแชร์นะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์